นิทานเรื่องบ้านใกล้เรือนเคียงสวัสดีค่ะเด็กๆห้องอนุบาล3/4ที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูแอมในเช้าวันพุธที่21กรกฎาคมพศ2564กันแล้วนะคะซึ่งในวันนี้เด็กๆก็จะได้พบกับกิจกรรมนิทานแสนสนุกกันใช่ไหมเอ่ยแต่วันนี้ครูแอมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะยังมีคุณครูที่น่ารักอีก1คนที่จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังกันด้วยค่ะเด็กๆอยากรู้จักกันหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆไปพบกับคุณครูเดียกันเลยค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูเดียนะคะอย่างที่คุณครูแอมได้บอกไว้เลยค่ะว่าวันนี้ครูเดียนะคะก็มีกิจกรรมนิทานสนุกๆเตรียมมาไว้ให้เด็กๆด้วยค่ะนิทานในวันนี้นะคะก็มีชื่อเรื่องว่าบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะเด็กๆเด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะนิทานเรื่องบ้านใกล้เรือนเคียงผู้แต่งคุณครูอังคณา วรรณโสพลบ้านเรือนของพวกเราไม่เงียบเหงาอยู่เอกามีเพื่อนร่วมชายคาสนทนาปราศัยกันเราควรมีน้ำใจรู้จักให้และแบ่งปันสิ่งของอาหารนั้นแบ่งปันได้ไม่หวงของรักษาความสะอาดช่วยปัดกวาดให้หน้ามองรอบบ้านทุกหลังต้องสะอาดโล่งโปร่งสบายปลูกต้นไม้ที่สวยงามชมทุกยามสุขใจกายอากาศก็สดใสใครได้ชมชื่นบานตาขยะที่สกปรกไม่ทิ้งรกให้บาดตาเชื้อโรคจะนำพาโรคทั้งหลายมาสู่ตนขยะที่มีต้องลงถังสะอาดจังทุกแห่งหนบ้านเรือนทั้งตำบลน่าอยู่จริงกว่าสิ่งใดบ้านเรือนที่เคียงกันเราช่วยกันสร้างสุขได้ทุกคนมีน้ำใจก่อให้เกิดสุขร่วมกันเด็กๆลองมาทบทวนคำอ่านจากในนิทานกันนะคะคำที่1นะคะอ่านว่าปอไอไปเด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะปอไอไปเก่งมากค่ะเด็กๆคำที่2นะคะอ่านว่านออานาเด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะนออานาเก่งมากค่ะเด็กๆคำที่3นะคะอ่านว่านออัมนำเด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะนออัมนำเก่งมากค่ะเด็กๆคำที่4นะคะอ่านว่ารออะกอรักเด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะรออะกอรักเก่งมากค่ะเด็กๆและคำที่5นะคะอ่านว่าหออาหาเด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะหออาหาเก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆก็จบกันไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้คุณครูเดียพาเด็กๆไปเที่ยวมาสนุกกันไหมคะค่ะและถ้าเด็กๆนะคะอยากให้ชุมชนของเด็กๆน่าอยู่เหมือนในนิทานเด็กๆก็อย่าลืมมีน้ำใจกับเพื่อนข้างบ้านนะคะช่วยกันรักษาความสะอาดภายในชุมชนแค่นี้ก็จะทำให้ชุมชนของเด็กๆน่าอยู่แล้วค่ะค่ะและนิทานเรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องอะไรก็ขอให้เด็กๆติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะก็จบกันไปแล้วกับนิทานแสนสนุกที่คุณครูเดียนำมาฝากเด็กๆกันในวันนี้ สนุกไหมเอ่ย หวังว่าเด็กๆคงจะชอบนิทานเรื่องนี้กันนะคะ และครูแอมก็ขอให้เด็กๆกลับไปทบทวนคำอ่านที่มีในนิทานเรื่องนี้กันด้วยนะคะ เด็กๆทบทวนฝึกอ่านกันบ่อยๆจะได้เก่งๆกันค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย